หลังจากอัยการสูงสุดกล้าหักดิบสั่งฟ้องคดี112ทักษิณชินวัตรผู้มากบารมีเหนือรัฐบาลทำเอาช็อกกันทั้งแผ่นดินถือได้ว่าเป็นเรื่องคาดไม่ถึงเลยทีเดียวที่อัยการสูงสุดเจ้าของคดีจะกล้าฟันผู้ทรงอิทธิพลที่ก่อนหน้านี้แม้แต่กรมราชทัณฑ์ก็ยังไม่กล้าแตะไม่ต้องติดคุกแม้แต่วันเดียวทั้งยังได้สิทธิพิเศษระหว่างพักโทษเดินสายเคลื่อนไหวทางการเมืองตามใจชอบโดยไม่มีกำไร EM ติดอยู่ที่ข้อเท้าแต่ในที่สุดอำนาจเจตเจริญรัตน์อัยการสูงสุดสายแข็งก็ได้ทิ้งทวนผลงานก่อนจะเกษียณราชการในเดือนกันยายนนี้สั่งฟ้องโดยไม่ยอมเลื่อนนัดฟังคำสั่งไม่ประวิงเวลาตามที่ทนายทักษิณร้องขอแม้จะอ้างว่าป่วยติดโควิดก็ตามทีเพราะหากอัยการสูงสุดปล่อยคดีนี้ให้หลุดมือจะยิ่งสร้างรอยด่างพร้อยให้กับกระบวนการยุติธรรมซ้ำรอยปมอภิสิทธิ์ชนชั้น14ที่ยังตามหลอนไม่หายล่าสุดนายนิพิษอินทรสมบัติอดีตสสพัทลุงได้โพสต์ข้อความผ่าน Facebook ในหัวข้อชะตากรรมคุณทักษิณชินวัตรโดยระบุว่าผมฟังคำสัมภาษณ์ของทนายความคุณทักษิณชินวัตรแล้วก็รู้ว่าคุณทักษิณจะสู้คดีอย่างไรประเด็นหลักคือคลิปนั้นปลอมหรือมีการตัดต่อหรือไม่ถ้าเป็นคลิปจริงหรือมีน้ำหนักฟังได้ว่าจริงซึ่งเรื่องนี้พิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์ได้ไม่ยากคุณทักษิณน่าจะจบแน่สิ่งที่ผมกังวลคือ 1. ท่านอัยการสูงสุดต้องคัดอัยการฝีมือดีใจนิ่งๆ 100% มาทำคดีนี้ 2. ศาลยุติธรรมคงมีวิธีตั้งองค์คณะผู้พิพากษาที่มีประสบการณ์อย่างดีมาทำคดีนี้อยู่แล้ว 3. ประชาชนอย่างเราก็มีหน้าที่ตรวจสอบแนวคำพิพากษาว่าข้อเท็จจริงอย่างนี้ที่ผ่านมาศาลพิพากษาอย่างไรยิ่งวุฒิภาวะของคนระดับอดีตนายกรัฐมนตรีพูดยิ่งมีวุฒิภาวะความรับผิดชอบมากกว่าเด็กๆพูด 4. ตั้งแต่วันนี้สำนักงานตำรวจแห่งชาติต้องสำรวจเส้นทางธรรมชาติว่าตรงไหนรั้วขาดคนลอดได้สุนัขลอดได้ก็ทำเสียให้แน่นหนาโดยเฉพาะชายแดนไทยกัมพูชาระวังให้ดีถ้ามีอะไรนอกเหนือจากนี้พูดได้คำเดียวว่ามันจบแล้วครับนายขณะเดียวกันนายพิชิตชัยมงคลแกนนำเครือข่ายนักศึกษาประชาชนปฏิรูปประเทศไทยหรือคปท.โพสต์เช่นกันเรื่องนิติศาสตร์รัฐศาสตร์โดยระบุว่าที่ผ่านมาทักษิณชินวัตรถึงแม้จะถูกตัดสินด้วยระบบนิติศาสตร์แต่กลับถูกปฏิบัติด้วยหลักรัฐศาสตร์เสมอมาการไม่ติดคุกสักวันเดียวคือการใช้หลักรัฐศาสตร์มาปฏิบัติกับทักษิณชินวัตรแต่ถ้าเป็นประชาชนทั่วไปกลับถูกบังคับใช้หลักนิติศาสตร์อย่างเคร่งครัดวันนี้อัยการสั่งฟ้องทักษิณชินวัตรถ้ายึดหลักนิติศาสตร์อัยการต้องคัดค้านการประกันตัวของทักษิณชินวัตรด้วยเหตุผลเพราะ 1. ผู้ต้องหาเคยมีประวัติในการหลบหนีคดีออกนอกประเทศ 2. ผู้ต้องหามีอิทธิพลอาจเข้าไปยุ่งเกี่ยวพยานหลักฐานจนอาจส่งผลต่อรูปคดีทักษิณชินวัตรถูกปฏิบัติด้วยหลักรัฐศาสตร์มาตลอดถึงเวลาต้องใช้หลักนิติศาสตร์บังคับใช้กับผู้ต้องขังคนนี้เสียทีอย่าให้กฎหมายบังคับใช้ได้เฉพาะคนจนพร้อมติดแฮชแท็กทักษิณต้องติดคุกส่วนทางด้านนายเทพไทยเสนพงศ์อดีตสสนครศรีธรรมราชก็ได้โพสต์ Facebook เช่นกันในหัวข้อทำไมทักษิณติดโควิดยืนยันทักษิณต้องกลับเข้าคุกโดยเนื้อหาระบุว่ามีข้อสงสัยจากหลายฝ่ายทำไมทักษิณจึงติดโควิดก่อนที่สำนักงานอัยการสูงสุดจะมีคำสั่งเกี่ยวกับคดีซึ่งมีการตั้งคำถามต่อเรื่องนี้ในหลายประการเช่น 1. มีข่าวรั่วจากอสส.ล่วงหน้าว่ามีคำสั่งฟ้องคดีแน่ๆทีมทนายต้องเลื่อนการฟังคำสั่งออกไปก่อนเพื่อไปตั้งหลักเตรียมตัวรับกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น 2. นายทักษิณมีสภาพแข็งแรงเดินสายไปหลายที่คนห้อมล้อมมากมายทั้งบรรดานักการเมืองสสรัฐมนตรีแกนนำหัวคะแนนแต่กลับไม่มีข่าวใครติดเลยแต่ทำไมทักษิณติดโควิดคนเดียวติดจริงหรือติดการเมือง 3. นายทักษิณประเมินว่าการยื้อเวลาการสั่งคดีออกไปให้ยาวที่สุดเพื่อการล็อบบี้ต่อรองกันระหว่างทักษิณกับกลุ่มอนุรักษ์นิยมไม่คาดคิดว่าอสส.จะมีคำสั่งฟ้องเลยและนัดนำตัวฟ้องศาลในวันที่ 18 มิถุนายน 2567 4. การถูกสั่งฟ้องและนำตัวขึ้นสู่ศาลก็สุ่มเสี่ยงที่ไม่ได้รับการประกันตัวเหมือนกับผู้ต้องหาคดี 1-2 คนอื่นๆ 5. นายทักษิณเคยมีประวัติหนีคดีมาก่อนหากนำตัวไปฟ้องศาลและขอประกันในชั้นศาลอาจจะไม่ให้ประกันเพราะกลัวหนีคดีเหมือนกับที่ผ่านมา 6. นายทักษิณอยู่ในระหว่างการพักโทษเมื่อมีคดีใหม่ขึ้นมาระหว่างการพักโทษ
จะต้องกลับเข้าไปสู่เรือนจำในทันทีเหมือนกับนักโทษทั่วไปในประเด็นนี้มีนักกฎหมายนักวิชาการและอัยการอาวุโสบางคนออกมาโต้แย้งว่าคดีของนายทักษิณไม่ได้เกิดขึ้นระหว่างการพักโทษจึงทำให้ไม่ต้องกลับเข้าสู่เรือนจำนั้นต้องพิจารณาตามข้อเท็จจริงว่าคดีมาตรา 112 ของนายทักษิณเหตุไม่ได้เกิดขึ้นในระหว่างการพักโทษก็จริงแต่ว่ามีการสั่งฟ้องคดีและอยู่ในกระบวนการของศาลยุติธรรมเกิดขึ้นระหว่างที่ได้รับการพักโทษซึ่งในทางปฏิบัติไม่มีนักโทษคนใดที่ได้รับการพักโทษและมีคดีค้างอยู่ในศาลแม้แต่คนเดียวขอให้กรมราชทัณฑ์และกรมคุมประพฤติได้ตรวจสอบว่ามีนักโทษคนใดที่พักโทษและถูกดำเนินคดีอยู่ในศาลหรือไม่ถ้าหากไม่มีคุณทักษิณก็ไม่ควรจะได้รับสิทธิพิเศษกว่านักโทษคนอื่นๆจะต้องกลับเข้าสู่เรือนจำเหมือนกับนักโทษทุกคนทั้งนี้หลังจากบรรดาคอการเมืองวิเคราะห์ไปในแนวทางเดียวกันทักษิณจะติดบ่วงคดี 112 ที่เป็นเหมือนระเบิดเวลาหรือจะรอดตอบยากก็ต้องจับตาดูกันต่อไปมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ